ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปลกเกล้าปลกกระหม่อมในสุภวาระมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา5ธันวาคมได้มาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในพุทธศักราช2558ข้าพระพุทธเจ้านายปิติแก้วสลับสีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วยข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจตลอดจนพ่อค้าและประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัยทุกหมู่เหล่าขอพระราชทานกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลขออนุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระมหาบุรพกษัตริยาธิราชจงอภิบาลบำรุงรักษาให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานพระเกียรติคุณแผ่ไพศาลทรงพระเกษมสำราญปราศจากโรคาพยาธิอุปัตถวันตรายทั้งปวงขอจงทรงสถิตเสถียรจำเริญจำรัดด้วยพระเกียรติคุณเป็นมิ่งขวัญแก่ประสบกรณิกรชาวไทยตราบชั่วนิรันดร์กาลด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ